็ช่วงมีน้ำมันนี่อยากให้เซอร์ป๊าป๊าได้ฟังผมทีรามที่กูนั้นเขียนอาจเหมือนเสื้อที่มึงนั้นสวมใส่หากไม่ฟังแล้วมึงเอาแต่เถียงเปรียบเหมือนว่าตัวมึงเสมือนใหญ่ใจไม่สู้แล้วมึงเอาแต่ฝันคงจะได้แค่ฝันลมๆในขี้ไก่หากมึงเอาตัวเองเป็นไม้แขวนเปรียบเหมือนได้กำลังจะมุ่งไฟแค่เปลี่ยนฉากที่บางและเปลี่ยนผ้าที่บางทำให้มันหนาเอาความฝันไปวางจุดไฟที่ยืนเปลี่ยนแฝงที่จางทำให้แฝงมันจ้าสองทางที่รังบอกลาที่เดิมชุดตัวเองขึ้นมาใช้ความคิดสติประดิษฐ์คำขึ้นมาเปรียบมันแค่เกมที่คุณจะเสกมันขึ้นมาด้วยพลังกำลังสติแล้วคุณต้องมีปัญญาเพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นไม้แขวนเสื้อราคาเป็นแฝงกูก็ยังสวมได้เสื้อของพวกมึงราคาไม่โคตรแพงผ่านมา10ปีก็กลายเป็นเศษได้แต่ตำแหน่งที่กูนั้นสวมใส่อาจไม่มีคางจะคล้ายแหวนแต่ตำแหน่งที่กูเลือกได้กูไม่ยอมเป็นเสื้อแต่กูไม่ยอมเป็นไม้แขวนและกูไม่ยอมเป็นตัวแทนหรือยอมเป็นคนตมระบมทุกครั้งที่เขาผลักกูลงเพราะไม่มีทรงล่างหรือยอมไม่องลงและทมเจ็บปวดที่อยู่ในวังวนรามกูยังคมประจำทุกคำทุกครั้งแม้มันอาจจะไม่ดังออกมาจากลำโพงอาจจะมีแสลงบางครั้งทั้งนั้นที่หลังผมจะทำให้คนสงบและลงมาฟักเยอะทำไมตอนแรกถึงแรปเป็นเมโลดี้เปิดหัวเป็นเมโลดี้แล้วพอแรปต่อแล้วเป็นแรปปกติชอบเมโลดี้แรปเมโลดี้ได้ด้วยไหมผมเด็กก็ผมร้องแบบเคยร้องเพลงครับแล้วก็ชอบเคยร้องเพลงอยู่แล้วใช่ครับก็อยากฟังอีกอ่ะมีไหมร้องเป็นแรปเป็นเมโลดี้ได้ไหมเมโลดี้มีเดี๋ยวมาครับมีออดอมมีครับนิดหน่อยโอเคใจของเราเป็นเหมือนอะไรและใครกันนะที่ยังรู้ทรเหยียบหัวใจตัวเองลงไปและใครชนะกูอยากรู้ถ้าเกิดจิตใจกูขี้แพ้ใครแพ้กับกูอยากรู้ก็มีแค่กูที่รู้เองเพราะนอกจากนั้นกูฝูรู้เพราะว่าหัวใจกูยังมีคำถามว่าสนามรบเป็นของใครกูให้สมองเป็นแม่ทัพให้กำลังพลอยู่ที่ใจและต้องเลือกมันหนึ่งอย่างว่าจะสู้หรือหนีให้มึงไม่ตายเพราะถ้าหักลมปากเป็นดังเพชรรามกูแม่งก็เป็นดังไฟที่จะฉุดหัวใจพวกมึงให้สแตนด์อัพผู้ช่วยแฮนด์ซับชูนิ้วกลางให้บางคนตอแหลfucking hands up เป็นนักรบมันต้องมีบาดแผลเว้ยไม่ใช่แถนหรือตลอกลำผมที่ยังคมแม่งยังมีอีกเป็นแฟนไม่ใช่แผนแต่จะบอกฟิปผมมันสลับสับกันมีถูกผิดถ้าไม่หยุดบีดกำหมัดกัดฟันแล้วก็ลุกขึ้นสู้ดิมัสติลปิดถ้าไม่สร้อยผมตอนนี้คงหมดสิทธิ์ให้จะชิวดิ